หลวงพี่ช่วยด้วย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  สวัสดีครับคุณผู้ชมขอเชิญญาติโยมมาสดับรับฟังหลวงพี่กับการไขปัญหาด้วยธรรมะอารมณ์ดีที่เข้าใจง่ายๆโดยในวันนี้เราอยู่กับโยมเท่งตลกจิ๊กโกประจำซอยเถิดเทิงรับรองว่ารื่นเริงแน่นอนครับเดี๋ยววันนี้ผมให้ลุงเท่งคุยกับหลวงพี่เลยแต่บอกพี่ต้องตอบดีๆนะถ้าผมว่าถ้ามุดตอบไม่เข้าหูนี่ทำไงก็รอวันศึกโอ้โหแต่คงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะหลวงพี่ทั้ง3ท่านนี้คงไม่ศึกแล้วครับผมเดี๋ยวผมให้ลุงเท่งนิมนต์หลวงพี่แต่ต้องเรียกก่อน อันนี้เป็นอุปกรณ์เรียกหลวงพี่ครับเหรอใช่หลวงพี่ช่วยด้วยเหมือนคอมฟอร์ต100อ่ะแต่ก่อนมันเคยเป็นนะเดี๋ยวนี้มันกลับตัวกลับใจแล้วอดีตเราต้องให้โอกาสมันขณะนี้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาพร้อมแล้วแต่ก็ยังรอหลวงพี่อยู่ครับพูดอย่างนี้ยังไม่มาอีกนะนู้นเดินมาแล้วพอเหลืองว่อนเลยนะครับผมสีแก๊สมาเอาหลวงพี่นิมนต์ครับหลวงพี่นิมนต์ครับหลวงพี่ช่วยด้วยครับหลวงพี่ช่วยด้วยพูดตกน้ำนมัสการครับหลวงพี่นมัสการครับวันนี้เจอหลวงพี่ผมมีเพลงบทเพลงหนึ่งแต่งเมื่อกี้นี่เองพูดเป็นเล่นเพลงอะไรครับลุงเท่งชื่อเพลงยังไม่ได้ตั้งเลยอ้าวร้องยังไงครับหัวใจถูกดองท่านมหาสมปองช่วยทีผู้หญิงพาไปย่ำยีหลวงพี่ช่วยทีได้โปรดเมตตาก็เป็นเรื่องจริงหลวงพี่ผ่านผู้หญิงมากมายหลายหน้าผมจึงขอคำปรึกษาช่วยเวทนาผมทีหลวงพี่ผ่านผู้หญิงก็คือหลวงพี่ก็ผ่านมาเยอะเดินบิณฑบาตผ่านไปเทศไปอะไรบริษัทห้างร้านผู้หญิงเยอะใช่เปล่าใช่หลวงพี่ไปเทศก็เจอผู้หญิงเยอะแยะมากมายออกบิณฑบาตก็ผ่านมากมายแต่ผมเจอผู้หญิงที่เอาหัวใจผมไปย่ำยีเนี่ยอย่างนี้เขาผิดไหมไม่เข็ดไม่หลาบนะเรานะเข็ดไม่หลาบพี่พูดดียังไม่ศึกไม่ว่าอะไรหูไม่ค่อยดีจะฟังเขาใกล้ลุงเท่งมีปัญหาอะไรอยากปรึกษาหลวงพี่ครับไม่มีปัญหาแล้วครับผมอยากมาเจอได้เฉยมีสิลุงเท่งต้องมีสิมารายการนี้ต้องมีเหรอไม่เวลาผมแสดงหน้าเวทีนะผมต้องไปเล่นกับบางทีเล่นกับพวกเอ็กซ์ต้าสาวๆมั่งเนี่ยบางทีในบทก็เข้าไปหยอกแต่บังเอิญว่าเราอินกับบทไปถูกเนื้อต้องตัวเขาอย่างนี้ถือว่าผิดศีลไหมครับเดี๋ยวแต่ไม่มีหลังจากนั้นไม่มีไปศาลต่ออะไรไม่มีครับต้องการอะไรเลยทางบ้านจะได้ไม่ต้องคาใจว่าลุงเท่งทางบ้านก็ไม่คาใจอยู่แล้วเรื่องคาใจคนเดียวเนี่ยผิดศีลไหมครับถ้าเกิดแสดงก็ไม่ผิดนะแต่เรื่องที่เราล้อกันนี่ของจริงไหมครับถามจริงเรื่องอะไรมาครับที่เข้าบ้านไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้เข้าบ้านหลายเดือนอย่างเงี้ยโอ้อาจารย์จริงพูดไม่จริงอาจารย์อยู่ในศีลธรรมอาจารย์ไม่น่าดูโซเชียลอาจารย์ถ้าเกิดเป็นการแสดงไม่มีปัญหาแล้วถ้าเกิดอินเนอร์มาก็ยิ่งดีการแสดงยิ่งชัดเจนถ้าเกิดอินเนอร์มากกว่านั้นก็นั่นแหละอาจจะไม่ค่อยดีละก็ไม่ได้ถึงกับบาปเพราะว่าเราเป็นการแสดงประเด็นสำคัญของพี่เท่งก็คือไม่ได้แสดงออกมาจากมโนสำนึกอินเนอร์เขาอินเนอร์อินเนอร์นะจริงๆบอกว่าไม่แสดงก็ไม่ถูกครับแสดงครับแสดงตัวตนที่แท้จริงแสดงความแท้แต่ละรูปแต่ละท่านศึกเมื่อไรครับหยอกอย่างนี้ก็ไม่ได้หยอกครับเรียกว่าแย่อารมณ์สนุกสนานทำให้คนสนุกมีความสุขอำกันไปอำกันมาแล้วเป็นการแสดงอาจจะต้องมีอินเนอร์อะไรก็ว่าเป็นกันไปก็ทำให้คนมีความสุขนะพระอาจารย์เนาะแต่ว่าถ้าจะให้แบบซีเรียสหน่อยเอาให้พี่แท่งซีเรียสหน่อยสิถ้าใช้ซีเรียสเนี่ยนะครับผู้สาถือว่าทุกการกระทำมีผลของมันตามมาเสมอนั่นก็คือแม้แต่ตัวเราสมมติว่าเราทำบ่อยๆจนจริงๆเราไม่ได้มีคิดอะไรจริงจังเป็นอินเนอร์อย่างที่ว่าแต่ว่าคนก็จะคิดภาพไปนี้ไปละบางทีทีมงานหรือโปรดิวเซอร์อาจจะขอพี่เท่งขออย่างเงี้ยแล้วมันก็กลายเป็นประจำตัวเราว่าเราต้องทำอย่างนั้นแล้วก็อาจจะเข้าบ้านไม่ได้ตามมาโอ้โหท่านอาจารย์พูดได้ดีมากเลยบางทีเราไม่อยากจะทำหรอกแต่ทางผู้กำกับ
พยายามบอกอู้หูอะไรครับท่าน ใจเย็นเราคุยกันเราคุยกัน เดี๋ยวเป็น อะไรยังไงอ๋อมาไปเคนน้ำรับเลยครับรับเลยครับ เป็นด้วยเป็นด้วยเป็นด้วย สององค์นี่ยังไม่ต้องนะฮะ คุณเลือกที่รักมักที่ชังทำไม เรา เนี่ ทีม ย เดียวกันทีมเดียวกัน อ๋อก็ท่านอาจารย์พูดเข้าหู แต่ว่าสองท่านนี่ยังถือว่ายัง คิดได้ยังไงเนี่ยฮะ แล้วถ้าเป็นเรื่องการมองล่ะ ครับ ถามหลวงพี่มองผู้หญิง ผมอยากถามความรู้สึกของพระอะหลวงพี่มองผู้หญิงเป็นยังไง ในมุมมองของผู้ชายทั่วไปเนี่ยผู้หญิงนั้นก็คือเพศตรงข้าม แต่ในทางพุทธศาสนาแล้ว พระมีมุมมองต่อผู้หญิงอย่างไร เราไปฟังกันครับ อาจจะต้องบอกเป็นสองมุม คือเราตอนแรกๆเรายังไม่แยกเพศ คือเหมือนกับเด็กๆทั่วๆไปที่เราก็ไม่รู้สึกว่านี่ผู้หญิงนี่ผู้ชายก็เป็นเพื่อนกันคราวนี้พอมาอยู่ในสภาวะเป็นเนรแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องทำตัวยังไงฉะนั้นของพระเนี่ยเราสอนกันมาว่าจากคุณาสังวโรสาธุการสำรวมทางจักษุก็คือการมองเป็นการดี คือจะรู้ว่าถ้ามองแล้วอาจจะเกิดปัญหาก็จะพยายามสำรวมที่ใจได้เรียนกรรมฐานฝึกสมาธิเยอะขึ้น มันก็จะไม่ได้รู้สึกว่าผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันยังไงมันก็คือมองปกติ ถ้าเราค่อนข้างจะถูกฝึกมองถูกบังคับด้วยตอนแรกถูกบังคับนะแน่นอนมองผู้หญิงว่าสวยไหมตอนนี้ก็ต้องมองสวยสิเรามีเพื่อนบางทียิ่งเพื่อนเรากำลังโตก็มองสวยอยู่ แต่ด้วยความที่ว่าหลวงตาตีบ้างอะไรบ้างทำให้หนึ่งตอนแรกกลัวมันก็จะกลายเป็นว่าไม่กล้าแต่ถ้าเกิดทำไปเรื่อยๆเราก็จะกลายเป็นว่าระวังโดยอัตโนมัติสำรวมภาษาพระแต่ถ้าเกิดคนที่แสดงเรื่อยๆแบบมีอินเนอร์มากเกินไปอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะกลายเป็นเข้าบ้านไม่ได้สังเกตไหมมันจะชิน แวะต้องใช้คำว่าแวะ ความหมายคือถ้าเกิด ความหมายคือแวะเอาเนี่ยแวะก็จบพี่จบแล้วแวะก็จบแล้ว พุทธเจ้าก็จะเตือนอานนท์เนาะถ้าไม่จำเป็นก็อย่ามองสุภาพสตรีถ้าจำเป็นต้องมองก็อย่าเข้าไปใกล้ถ้าเข้าไปใกล้ก็ต้องระมัดระวังอย่าคุยด้วยเพราะว่าพลังของสตรีนี่ยิ่งกว่าแสงพระอาทิตย์กว่าพายุกว่าทะเลคลื่นทะเลมีพลังค่อนข้างมหาศาลพระเจ้าก็จะเตือนไม่ให้มองไม่ให้ใกล้แล้วก็ไม่ให้คุย ให้ระมัดระวัง แต่ถ้าจำเป็นต้องคุยตั้งสติให้ดีด้วยพลังผู้หญิงขนาดนั้น หลวงพี่กำลังบอกว่าผู้หญิงมีพลังเหมือนแสงอาทิตย์ พลังเยอะ ผมนึกถึงกลอนของพระธุดงค์ที่ท่านสอนไว้ตั้งแต่ตอนเป็นสามเณรท่านเตือนเรื่องฤทธิ์ของสตรีครับท่านบอกว่าอสรพิษฤทธิ์กล้าฆ่าไม่หวั่นช้างตกมันประจันหน้าฆ่าไม่หนีข้ากลัวแต่วัวเขาอ่อนมาราวีขวิดฆ่าทีจีวรขาดบาดกระเด็น คิดจะสึกนึกจะเสียวเดี๋ยวจะโศก ที่ว่าโชคเดี๋ยวจะช้ำน้ำตาไหล ที่ว่ารักจะมาร้างไปห่างไกล ที่ว่าใจรักมั่นกลัวผันแปร วันที่เราคุยเล่นกัน อันนี้เป็นกลอนที่ได้ยินบ่อยๆ ตอนเป็นสามเณร เตือนนะเตือนเนียนเราแล้วก็บางที่วัดเราวงการเราก็โหดเหมือนกันเนาะ ก็คือ ให้ดูดอกไม้พระอริยะ ก็คือ ก็จะเป็นภาพซากศพตายแบบนั้นตายแบบนี้บางทีก็จะมีให้ดูอาจารย์เคยดูไหมฮะ เคยครับ โอ้โหตั้งแต่เป็นเนรเนาะก็ชอบให้เราดูเพื่อให้ปลงเพื่อให้อะไรอย่างเงี้ย ทางพระเราจึงต้องระมัดระวังอ่ะส่วนทางโยมเขาจึงบอกว่าเวลาเข้าวัดก็ต้องแต่งตัวอย่าโป๊เปลือยมากเดี๋ยวคุณจะไม่ได้บุญอ่ะเดี๋ยวคุณจะได้พระเป็นผัวไงก็คือเอาบุญนะอย่าไปเอาพระเป็นผัวภาษาหลวงพ่อเคยพูดอย่างเงี้ยงั้นต้องระวังทั้งสองฝ่าย ครับผม อะไรประมาณนั้น หลวงพี่ครับ แล้วอย่างลุงเท่งเนี่ยเขามองเป็นการแสด ทำไม ง คนอื่นก็ได้อย่างเงี้ยลุงเลยอ่ะก็ลุงเท่ง ผมจะยกตัวอย่างว่าอย่างลุงเท่งเนี่ยเขามองผู้หญิงเขาหยอกผู้หญิงเป็นการแสดง แต่ว่าถ้าเราไม่ได้แสดงล่ะครับ เป็นคนทั่วไปมองรูปร่างผู้หญิงสัดส่วนเนี่ยครับถือว่าบาปไหมครับหลวงพี่ ตอบเลยไหม ครับ เป็นเรื่องธรรมดา ครับ ผู้ชายผู้หญิงโลกเขาสร้างมาให้คู่กัน ครับ โลกเขาสร้างมาให้คู่กันให้สมสู่กัน เพื่อให้เกิดเผ่าพันธุ์มนุษย์ ครับEP นี้ขอนิมนต์หลวงพี่ออกเชิญหลวงเท่งไปนั่งตรงนี้นด้วยเดี๋ยวผม เชิ คุ ญ ย หล กับ วงพี่เท่ง หลวงพี่เท่ง หลวงพี่ต่อ จริงๆคุณเท่งก็พูดถูกนะฮะก็ธรรมดามีมองเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกแต่แค่มองแล้วก็แซวพองานถ้าเกิดเขาไม่เล่นด้วยก็ขอให้อยู่ตรงนั้นนะถ้าเกิดภาษาสมัยใหม่ถ้าเกิดเขาไม่เล่นด้วยแล้วคุณยังไปต่อเนี่ยเขาจะว่าคุกคามทางเพศอีก หลวงพี่เคยเจอหรือเคยทำ ให้อาตมาตอบจริงหรือตอบเล่นเป็นเรื่องญาติโยมทั่วๆไป ครับ คุกคาม ผม ทางเพศไม่ดีครับ หลวงพี่ครับแล้วพูดถึงผู้ชายผู้หญิงนี้ถ้าสมมุติว่าผมไปมีแฟน แต่แฟนผมดันมีแฟนอยู่แล้วโดยที่ผมไม่รู้เหมือนกับการเราไปเป็นกิ๊กเขาไงครับถือว่าผมผิดศีลข้อ 3ไหมครับ ปัญหานี้เนี่ยเชื่อว่าใครหลายๆ คนก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นแน่ๆแหละครับบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้แหละครับว่าเขามีเจ้าของหรือเปล่า แบบนี้เราผิดหรือไม่ช่วงหน้ารู้กันครับ ถ้าเราเผลอตัวไปมีอะไรกับคนที่ไม่ใช่ภรรยาตัวเอง ครับ แต่เรากลับไปซ้ำอีกเนี่ยบาปเพิ่มไหม
มีคนบอกว่าพี่เท่งไปทำอะไรไม่ดีบางอย่างอะไม่กลัวเวรกรรมที่ถึงลูกเหรอ กลับมาไขปัญหากันต่อกับเรื่องหัวใจของทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิง ซึ่งเรื่องต่อไปนี้ครับเป็นการทำผิดโดยไม่รู้ตัว แล้วแบบนี้เนี่ยจะบาปไหมล่ะครับเนี่ย หลวงพี่ครับแล้วพูดถึงผู้ชายผู้หญิงนี้ถ้าสมมุติว่าผมไปมีแฟน แต่แฟนผมดันมีแฟนอยู่แล้วโดยที่ผมไม่รู้เหมือนกับการเราไปเป็นกิ๊กเขาไงครับถือว่าผมผิดศีลข้อ 3ไหมครับ ไม่ผิด เราไม่รู้อะ ผมถามหลวง เจ พี่ ตนา ผมขอคุยกับหลวงพี่ซะหน่อยเถอะ นี่ก็หลวงพี่เท่งไง หลวงพี่เท่งไงก็เป็นหลวงพี่มาก่อน ให้หลวงพี่เท่งตอบก่อน ครับ หลวงพี่ปองจะตามไป ไทยเชื่อคุณเท่งได้นะเพราะรู้จักประสบการณ์เขาเยอะ ครับผม ต้องเชื่อผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องเนี้ยเขาชำนาญน่ะ คุณหม่ำบอกมา อย่าอ้างเลยหลวงพี่ ไม่ อย่างนี้ ส่วนตัวเดี๋ยวจะให้หลวงพี่ถามตอบ ครับ ทุกอย่างจะดีจะเลวจะร้ายจะชั่วช่างขึ้นอยู่กับเจตนาของเรา ครับผม แต่นี่เจตนาเราบริสุทธิ์ ครับ เพราะเราไม่รู้ บางทีตอบก็เหมือนจะปลอดภัยนะครับ ไม่รู้ก็ไม่ผิดนี่ ครับ ในทางพุทธศาสนาเรามีภาษาบาลีที่แปลเป็นไทยว่า ความไม่รู้เป็นมลทินอย่างยิ่งเหมือนกันนะในยุคนี้พอคุณบอกไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีนี่อะไรเงี้ยซึ่งบางทีบางอย่างมันอาจจะเช็คได้อะไรได้ตรวจสอบได้สอบถาม ยิ่ง ได้ ยุคนี้เช็คง่ายด้วย เช็ค มันมี ง่าย วิธีการเยอะแยะ 1 ครั้งที่พลาดเธออาจไม่รู้ครับ ผิดแล้วเป็นครูรู้อยู่แก่ใจ 1 ครั้งที่ผิดจงคิดแก้ไขผ่านแล้วอย่าผ่านไปจดจำไว้เป็นบทเรียน แต่ส่วนใหญ่ประเด็นคือมันไม่ถือว่าเป็นบทเรียน มันถือว่าไหนๆเราก็พลาดไปแล้ว บางทีมียุทธการช่วงชิงคืนมา ไม่ยอมถอนตัว ไม่ยอม ไม่ยอมถอนตัว ซึ่งมันก็อันเนี้ยคือก่อเวรและสุดท้ายมันก็มีเรื่องอย่างที่เราเห็นกันในสังคม ถ้าเราเผลอตัวนะฮะเผลอตัวไปมีอะไรกับคนที่ไม่ใช่ภรรยาตัวเอง เราคิดได้ทีหลังว่าเราไม่น่าทำแต่เรากลับไปซ้ำอีกเนี่ย อย่างนี้ถือว่าผิดศีลผิดอยู่แล้ว บาปเพิ่มไหม บาปนี่ถ้าเป็นแบบว่าจะเป็นกฎหมายเนาะ ก็คือ แบบว่าคนหนึ่งก็กรรมหนึ่งอะไรอย่างงี้นะมันก็กรรมมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ เท่ากับเป็น2 กรรม ก็น่าจะต้องเป็นกรรมเพิ่มนะครับพระอาจารย์ใช่ไหมครับพระอาจารย์ คือมันตอบได้ 2 มุมอะนะครับ ครับ อันแรกเลยก็คือว่าโดยเจตนาเนี่ยมันแรงกล้า เพราะว่าตอนแรกเรารู้ละเรารู้ว่ามันไม่ควร การที่จะกลับไปมันก็คือเรามีความตั้งใจจริงๆแล้วทีเนี้ย แต่เราอยากจะกลับไปรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ควรจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย อยากไปทดสอบอีกรอบอย่างนี้ก็บาปแล้วครับ เหมือนเขาข้างเขาอีกนั่นเนี่ย เนี่ยคบคนเช่นไรก็เป็นคนเช่นนั้นจริงๆนั่งใกล้ใครก็เป็นอย่างนั้น ไม่ครบตัวใครตัวมัน จริงๆอันเนี้ยคือวิธีการหาเหตุผลสนับสนุนการกระทำของตัวเอง ซึ่งถ้าในทางพุทธศาสนาเนี่ยถือว่าเจตนาในการทำครั้งหลังเนี่ยมันแรงกว่าเดิม แต่ด้านหนึ่งมันก็มีในคัมภีร์มิลินทปัญหาที่เขาเปรียบเทียบไว้ว่าการที่ทำผิดทางที่รู้เนี่ยบาปน้อยกว่าไม่รู้ ยังไงกันครับเนี่ยปกติแล้วการทำผิดทั้งที่รู้เนี่ยน่าจะบาปกว่าการทำผิดโดยไม่รู้นะครับแบบนี้ต้องไปฟังหลวงพี่ไขให้กระจ่างแล้วล่ะครับ ท่านเปรียบเทียบบอกว่าเหมือนเวลาเราจับถ่านไฟที่มันร้อนๆเนี่ยการที่เรารู้ว่ามันเป็นถ่านไฟแล้วเราจับอย่างน้อยมันมีสำนึกของความรู้ระมัดระวังอยู่ในทีฉะนั้นพูดง่ายๆว่าคนที่กลับไปทำผิดซ้ำเดิม ด้วยความรู้สึกสำนึกตัวรู้ว่าไม่ควรทำเนี่ยอย่างน้อยอาจจะมีโอกาสปรับปรุงแก้ไขและยุติการกระทำนั้น ดีกว่าที่ไม่รู้ตัวเผลอไผลทำไปโดยไม่สนใจอะไรเลย การทำผิดโดยไม่สำนึกผิดชอบชั่วดีเนี่ยอันตรายสุดๆแหละครับเพราะไม่มีทางกลับใจหยุดทำผิดแน่ๆแต่ฝั่งของคนที่รู้ว่าทำผิดและยังกลับไปทำอีกแสดงว่าอาจจะต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าครับ คือถ้าเราไม่กลับไปหา เขาจะทำร้ายตัวเอง เขาจะฆ่าตัวตาย เขาจะเสียใจ นี่คือเหตุผลที่เราต้องไป ไม่เข็ดไม่หลา แล้วอย่างลุงเท่งนี่ถือว่าผิดไหมครับที่บอกว่าเขา ทำไมต้องเป็นวาง ที่เขาบอกว่าต้องการมากถ้าไม่ได้ลุงเท่งเนี่ยเขาจะฆ่าตัวตายลุงเท่งไปเพื่อที่ไม่ให้เขาฆ่าตัวตายอย่างนี้ลุงเท่งถือว่าได้บุญไหมครับไปช่วยเขาเงี้ยครับ
มันเกิดขึ้นนานได้อย่างเรื่องนี้เราให้ได้ยัง นานหรือยัง เขาสมมุติเรื่องขึ้นมาหลวงพี่ คือถ้าตอบแบบสั้นๆเลยก็คือว่าเราอาจจะคิดว่าเราไปช่วยชีวิตเขา แต่ว่าเราอาจจะกำลังไปฆ่าเขาและฆ่าเรารวมทั้งคนที่รักเราให้ตายทั้งเป็น ครับเนาะไม่น่าทำนะหลวง ไม่ พี่ แค่ตายแค่คนเดียว ครับ ตายทั้งสามเลยทั้งเราด้วย ครับ ทั้งภรรยาเราด้วย ก็รู้นี่ ไม่เข็ดไม่หลับ หลวงพี่ครับ เจริญพร ถ้าพ่อเราทำเวรทำกรรม อุ้ยพ่อทำไมเยอะเชื่อมันถามมาเรื่องพ่อนะ เอาว่าถ้าผมทำแล้วกันครับ ถ้าผมทำเวรทำกรรมเนี่ยจะไปส่งผลถึงพ่อไหมครับหลวงพี่ หลวงพี่เราเหมือนกันเลย ครับ ทำ มีคนบอกว่าพี่เท่ง ครับ ไปทำอะไรไม่ดีบางอย่างอะไม่กลัวเป็นกรรมที่ถึงลูกเหรอผมตอบว่ามันคนละชีวิต มันคนละกรรมคนละบุญกัน กรรมมีบุญมีของเขาเรื่องของเขากรรมมีเรื่องของเรา จากมุมมองของโยมเท่งนั้น กรรมใด ๆ ที่พ่อก่อ ผลกรรมจะไม่มีทางตกไปสู่ลูกอย่างแน่นอน แบบนี้โยมเท่งเข้าใจถูกต้องไหมล่ะครับหลวงพี่ คือด้านหนึ่งเนี่ยในแง่ของกรรมมันเป็นเรื่องที่ ที่เรา สะ เคย สม ท่อง เรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นแดนเกิด เราทำอะไรไว้เราจะได้ผลสิ่งนั้น การที่เราอาจจะรักใครในความรู้สึกเรา แต่มันทำให้ใครลูกของคนบางคนเสียใจพ่อแม่ของคนคนนั้นเขาเสียใจ ซึ่งไอ้อย่างนี้ยแหละบางทีมันเป็นกงกรรมกงเกวียนที่มันกลับมาทำให้เราต้องเสียใจ เพราะสิ่งที่เราทำกับลูกของคนอื่น ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นกฎแห่งกรรมเนาะคือเราจะมาบอกว่าเอ้ยมันไม่เกี่ยวเราเป็นพ่อลูกก็ส่วนลูก พ่อกับแม่ก็ส่วนแม่มันก็พูดอย่างนั้นได้ แต่โดยข้อเท็จจริงโดยมากเราก็จะทุกข์ไปกับเรื่องที่ลูกทุกข์ใช่ไหมครับฉะนั้นเขาถึงบอกว่าจริงๆอ่ะพระทางพุทธศาสนาเนี่ยบอกว่าพรหมาติมาตาปิตโร มารดาแหละเป็นพระพรหมผู้สร้างลูกโลกัสสะทะเสตาโรเป็นผู้แสดงโลกนี้ให้แก่ลูก ดังนั้นพ่อแม่มีพฤติกรรมยังไงทำให้ลูกเห็นโลกนี้ยังไง โอกาสที่ลูกจะเป็นแบบนั้นเนี่ยก็สูงมาก นี่แหละครับสิ่งที่พ่อแม่ต้องเตือนสติตัวเองอยู่เสมอ เมื่ออยากให้ลูกเป็นคนดี เราก็ต้องทำตัวอย่างที่ดีให้ลูกเห็นเสมอๆด้วยนะครับ มีบางครั้งเมียผมพาผมไปสาบานว่าต่อไปนี้อะเขาเล่าเรื่องจริง ครับโอ้โห เรื่องจริงนี่เรื่องจริง อันนี้เอาแล้วอันนี้เอาจริงแล้ว เอาละครับโยมเท่งยืนยันเองกับปากว่าเป็นเรื่องจริงแบบนี้ ไม่ได้ฟังที่ไหนบ่อยๆ แน่ๆ แล้วคุณเท่งไปสาบานอะไรที่ไหนอย่างไร ช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ ใครกำลังถูกล้อมใจให้ปรึกษาพระอ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระกลับมาชมกันต่อกับเรื่องราวการสาบานของโยมเท่งที่รับรองว่าสาบานจริงๆ เจ็บจริง ไม่มีนักแสดงแทนแหม่เรื่องราวจะเข้มข้นแค่ไหน ไปฟังกันต่อได้เลยครับ มีบางครั้งเมียผมพาผมไปสาบานว่าต่อไปนี้อะเขาเล่าเรื่องจริง โอ้โห เรื่องจริงนี่เรื่องจริง อันนี้เอาแล้วอันนี้เอาจริงแล้ว เรื่องจริงสาธุแล้วเขาก็จดโพยไปให้เราอ่าน เราก็เดินดูโอ้ยคนไทยเว้ยได้ก็เดินเรียกมา นั่งข้างฝรั่งผู้ชายแล้วก็เมียเนี่ยแล้วเมียก็ให้พูด ต่อไปนี้ข้าพเจ้านายพงศักดิ์พงสุวรรณห้ามยุ่งกับหญิงอื่น นอกจากภรรยาไม่อย่างนั้นอย่างนี้พูดตามแต่พูดเบาๆนะพูดต่อไปนี้ข้าพเจ้านายพงศักดิ์พงสุวรรณจะไม่ยุ่งกับหญิงอื่น ถ้ายุ่งขอไม่ยังเป็นไปเนี่ยสาธุพอสาธุเสร็จปั๊บฝรั่งพูดไทยเลยโอ้คุณเก่งเมียคุณดุเนาะ คุณสารเลี่ยงเนาะ ผมจะขำว่าขำอุตส่าห์แอบมาฝรั่งเลยแต่ผมก็จิตตั้งมั่น อันนี้คิดในใจจะมั่นสาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ชีวิตลูกถูกพระพรหมขีดมาแล้ว ว่าต้องเจอคนนั้นคนนี้ แล้วผมมาสบายครั้งนี้ผมจะไม่เจอคนนั้นคนนี้ ผมไม่รู้นะฉันแล้วท่านไปคุยกันเอง ไปคุยกันเอง นี่คุยกับใครฮะ ผมตั้งจิต อ๋อ จ ตั้ง ริง จิตตั้งจิต ตั้งจิตว่าผมก็ไม่อยากไปหรอก เออ แต่พระพรหมขีดเส้นชีวิตผมต้องมาเจอกับคนนั้นคนนี้พระพรหมขีดชีวิตผมมาแล้วฉะนั้นแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมไม่เกี่ยวคุยกันเองนะ นี่แหละชีวิตผม คุณเท่งเขาบอกชีวิตเหมือนชีวิตถ้าเกิดเปรียบเหมือนข้อสอบเหมือนข้อสอบเติมคำนะคือเขามีข้อความเกือบสมบูรณ์แล้ว ครับ ก็เหมือนเราทำกรรมมาเราก็ต้องเดินตามกรรมนั้น แต่ยังมีช่องว่างที่เราต้องเติมกรรมใหม่เข้ามา เช่นเขาขีดให้เรามาเจอคนนี้
เราจะโอเคไม่โอเค เราจะเติมไม่เติมเป็นเรื่องของเรา เติมครับหลวงพี่ อันนี้ตอบได้หรือตอบจริง ถ้าผมสรุปอย่างนี้หลวงพี่สรุปก็คือว่ากำหนดทำดีกำหนดทำสิ่งไม่ดีก็คือเราเป็นคนกำหนดเอง ใช่ครับแต่ในส่วนหนึ่งเราก็คือเวลาเราหลาย ๆ คนมันเป็นสังคมมีค่านิยมแบบไหน เช่น ถ้าเห็นว่าการมีผู้หญิงหลายคนเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผู้ชายโอกาสที่ผู้ชายจะมีภรรยาหลายคนก็มีสูงฉะนั้นกรรมมันเป็นทั้งปัจเจกแล้วก็สังคม ถ้าพูดชัดเลยคือแสดงว่าตัวเราคือสติเลยอย่างนี้ ใช่ เราไม่หวั่นไหวไปกับสังคม ใช่ ถ้าสังคมพาไปทางที่ไม่ดี ใช่ ขึ้นอยู่กับเราอย่าหวั่นไหว ครับและจะดีไปกว่านั้นโยมเท่งเอง สมมติว่าโยมเท่งเปลี่ยนแปลงเห็นชัด แล้วก็แสดงออกมาให้เห็นว่าจริงๆอ่ะเราสามารถเป็นแบบนี้ที่ดีๆ รักที่บ้านแสดงก็แสดงส่วนแสดงแต่ไม่มีเกินเลย มันก็จะเป็นการส่งสารใหม่กับสังคมว่าดูพี่เท่งเป็นตัวอย่างสิคนเราเปลี่ยนแปลงได้และต้องเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี ครับผมหลวงพี่ครับสุดท้ายอยากจะให้หลวงพี่ฝากเตือนสติผู้ชายที่เจ้าชู้สักนิดนึงครับ ทำไมต้องอยู่เทปนี้วะ ลุงเท่งเป็นไอคอนของผู้ชายเจ้า ผ ชู้ มไม่ใช่หรอก เรื่องนี้ต้องสรุปปิดท้ายด้วยการยกตัวอย่าง ก็บอกน้ำไฟกับความไว้วางใจนี่เป็นเพื่อนสนิทกัน เรียนจบจะจากกันไปแล้วเฮ้ยเราอยากเจอน้ำทำไง ก็ตรงไหนมีความชุ่มชื้นมีสีเขียวๆเราอยู่ตรงนั้นแหละมีความชุ่มชื้นก็น้ำอยู่ตรงนั้นเอาแล้วอยากเจอไฟทำยังไงว่าตรงไหนมีควันก็มีไฟมีไฟก็มีควันสังเกตควันได้เลยเอาแล้วความไว้วางใจล่ะเราสองคนอยากเจอนายจะเจอได้ที่ไหนอ๋อคงไม่ได้เจอเราแล้วล่ะความไว้วางใจอ่ะถ้าจากไปแล้วก็จะจากไปเลยฉะนั้นสำคัญที่สุดเราต้องรักษาความไว้วางใจนั้นให้ได้แล้วถ้าเกิดเขาหายไปแล้วเขาจะไม่กลับมาแต่บังเอิญเราโชคดี ความไว้วางใจนั้นกลับมากรุณารักษาความโชคดีนั้นเอาไว้ให้ความไว้วางใจอยู่กับเราไปตลอดแบบนี้ครอบครัวก็จะมีความสุขคนรักก็จะมีความสุขเจริญพร ครับผมวันนี้นะครับขอบคุณครับหลวงพี่สมพงษ์หลวงพี่สมปองและหลวงพี่ณพันธ์นะครับขอบคุณครับ เจริญพร ขอบคุณลุงเท่งด้วยครับ ครับผม ครับ แล้วก็ใครมีปัญหาอะไรอยากให้หลวงพี่แก้เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมทางช่องพอย23มาเจอใหม่นะครับสวัสดีครับ พรุ่งนี้พบกับสมรักคำสิงกับลูกสาว สุดรักสุดหวง ใส่ขาสั้นมาปั๊บเนี่ยเฮ้ยลูกชุดนี้เข้าวัดไม่เหมาะเดี๋ยวใส่ชุดนี้ไปบิณฑบาตใส่ชุดนี้ไปบิณฑบาตเดี๋ยวหลวงพ่อตบะแตก ไปบิณฑบาต เบสบิณฑบาตเลยครับ เป็นหน้าที่พระบิณฑบาตครับผม ไปใส่บาตรใส่บาตร ไปใส่บาตร ปัญหานี้ทำเอาหลวงพี่ต้องรีบแก้ไข ลุงบาสเนี่ยเขาห้ามมีแฟนไหมหรือยังไงพี่ ผมไม่ได้ห้ามนะ เขามีสิทธิ์เลือก เราจะไปเป็นขุงทนชน กลุ่มถุงชน คุมถุงชนไม่ได้ แต่กฎของเขาทุกคนต้องเข้าใจ ในบ้านเนี่ยห้ามโกหกกัน แล้วก็ห้ามลูกเนี่ยไปค้างบ้านเพื่อน ใช่ ทำไมต้องตั้งกฎแบบนี้ มันไม่ก็ ลูกสมรักตื่นเลยงครับ มาฟังกันชัดๆ พรุ่งนี้ 11 โมงตรง พี่